การดูพระไม่ง่ายครับแต่ดูคนยากกว่าเยอะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับพี่เพื่อนๆขอบคุณที่กดเข้ามารับชม4มีนาคลิปนี้จะขออาราธนาพระสมเด็จวัดระฆังที่4มีนาจัดว่าเป็นเนื้อยุคต้นๆถ้าถามว่าทำไมถึงจัดเป็นเนื้อยุคต้นๆเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดกันย้ำก่อนนะครับการแบ่งยุคของ4มีนาทำเพื่อการศึกษาของ4มีนาเองไม่ได้เป็นมาตรฐานสำหรับทุกคนแต่ก็มาจากการศึกษาและวิเคราะห์อย่างมีหลักการและมีเหตุผลและมีที่มาที่ไปครับฟังแล้วชอบได้ประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้4มีนาด้วยนะครับตามการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังที่ทันยุคสมเด็จโตรวมถึงที่ไม่ทันแต่ก็เป็นพระเก่าแท้ผ่านพิธีนักสะสมมักจะมีการแบ่งยุคของพระสมเด็จออกเป็นหลายยุคแต่ละคนก็จะมีการแบ่งที่ต่างกันออกไปนะครับซึ่งไม่จำเป็นเลยที่จะต้องเหมือนกันมีพี่เพื่อนเคยถามมาว่าเราจะแบ่งยุคของพระสมเด็จได้ยังไงสำหรับ4มีนานะครับจะแบ่งตามลักษณะธรรมชาติของเนื้อพระมวลสารที่รวมถึงผงวิเศษและระดับการคลุมผิวของแคลไซต์และอะลาโกไนท์ครับที่ผ่านมา4มีนาเคยทำคลิปพระสมเด็จดำเนื้อยุคกลางเทียบกับเนื้อยุคปลายเอาไว้สำหรับเนื้อผงมาตรฐานไว้โอกาสถัดไป4มีนาจะลองนำพระเนื้อผงต่างยุคมาแยกและเปรียบเทียบดูรายละเอียดกันในคลิปต่อๆไปนะครับเรามาเริ่มต้นดูรายละเอียดของพระองค์นี้กันที่พุทธศิลป์ครับพุทธศิลป์ของพระองค์นี้เป็นรูปพระพุทธเสียรเป็นรูปวงลีเห็นใบหูพระเกศจะยาวใหญ่โค้งจดซุ้มด้านซ้ายขององค์พระบริเวณข้อศอกเราจะเห็นเส้นชายจีวรหนาใหญ่จดถึงช่วงหัวเข่าครับประทับอยู่ในท่าสมาธิอยู่บนฐาน3ชั้นมีเส้นอาสนะรองนั่งอยู่ภายในซุ้มระฆังโค้งรอบที่เรียกกันว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานหรือพิมพ์ชายจีวรหนานะครับรอบองค์พระจะไม่มีเส้นกรอบกระจกด้านหลังจะเรียบพระเก่าพระกรุที่ไม่เคยเห็นแม่พิมพ์พระไม่ต้องดูตำหนิในพิมพ์นะครับพิมพ์พระยุคต้นๆเท่าที่พบมาจะไม่ได้ดูสวยงามอ่อนช้อยเหมือนพิมพ์พระสมเด็จยุคปลายๆแต่สิ่งที่ต่างกันในอีกจุดหนึ่งที่เห็นในพระองค์นี้ก็คือไม่มีเส้นกำหนดจุดตัดหรือที่เรียกกันว่าเส้นกรอบกระจกครับใครจะเรียกยังไงก็แล้วแต่ทั้งนี้การตัดขอบจะมีหรือไม่มีเส้นกรอบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ150ถึง200ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่พิมพ์และการตัดกรอบองค์พระมีลักษณะอย่างไรแต่สิ่งที่เราศึกษาและเรียนรู้ได้ก็คือเราเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวนี้ว่ามีธรรมชาติและเกิดการเปลี่ยนแปลงตามอายุเป็นยังไงครับแล้วศึกษาและวิเคราะห์ย้อนกลับไปดังนั้นการศึกษาปัจจุบันเพื่อเรียนรู้ที่มาที่ไปในอดีตน่าจะดีกว่าการตั้งสมมุติในอดีตก่อนแล้วเอามาบังคับกำหนดปัจจุบันครับพี่เพื่อนๆที่เคยถามมาเรื่องพิมพ์ที่มีกรอบกระจก4มีนาหวังว่าพอจะได้แนวทางนะครับถัดมาเราจะมาดูเนื้อพระกันครับเนื้อพระเป็นเนื้อผงหรือว่าเนื้อปูนผสมมวลสารกดพิมพ์และปล่อยให้องค์พระแห้งเซตตัวตามธรรมชาติไม่ผ่านการอบหรือผ่านความร้อนสูงมาธรรมชาติของเนื้อลักษณะนี้เราจะเห็นได้ว่าเนื้อพระจะดูอ่อนนุ่มเปราะและดูฟูไม่เป็นเนื้อแกร่งเหมือนเนื้อที่ผ่านความร้อนสูงมาครับสิ่งต่างๆเราสามารถเรียนรู้ได้จากการศึกษาเปรียบเทียบย้อนกลับไปจนถึงพระที่มีอายุเก่ากว่าพระสมเด็จวัดระฆังก็คือพระกรุวัดพลับเป็นพระที่ผ่านอายุมามากกว่า200ปีสร้างโดยสมเด็จสังฆราชสุขไก่เถื่อนพระอาจารย์ของสมเด็จโตครับที่4มีนาเคยทำคลิปพระพิมพ์วันทาเสมาไปก่อนหน้านี้ซึ่งตามประวัติจะต้องผ่านอายุมามากกว่าพระพิมพ์ของสมเด็จโตและเป็นเนื้อปูนเกาลีนที่มีธรรมชาติความเก่าใกล้เคียงกับเนื้อพระองค์นี้ทำให้เราพอจะเปรียบเทียบธรรมชาติและลักษณะของเนื้อพระสมเด็จได้ครับถ้ามีพี่เพื่อนที่ศึกษาวัตถุโบราณงานปูนปั้นยุคเก่าๆทั้งศิลปะไทยและจีนน่าจะคุ้นหูกับคำว่าปูนเกาลีนอยู่นะครับสิ่งที่เราจะเห็นได้จากเนื้อพระองค์นี้ก็คือความแห้งครับเนื้อพระองค์นี้มีความแห้งทั่วองค์ที่เห็นได้จากภายนอกแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราส่องไปตามเนื้อพระในจุดต่างๆแม้กระทั่งจุดเล็กๆเราจะเห็นความฉ่ำที่เกิดขึ้นนะครับและความแห้งปนฉ่ำดูนวลตาก็คือหัวใจของการดูพระเก่าหรือที่4มีนาพูดประจำว่า
มองไกลจะต้องดูแห้งส่องใกล้จะต้องดูฉ่ำเพราะธรรมชาติยังทำงานอยู่ตลอดครับภายใต้ความร้อนความเย็นเกิดความชื้นแล้วระเหยออกไปจึงมีการเปลี่ยนแปลงบนเนื้อพระตลอดเวลาถ้าเนื้อฉ่ำหมดทั่วองค์หรือแห้งไปหมดทุกจุดไม่ค่อยดีครับตามจุดต่างๆบนเนื้อพระเราจะเห็นได้ว่ามีคราบน้ำว่านแห้งๆการดูคราบน้ำว่านหรือตัวประสานเนื้อก็สำคัญครับจะต้องแห้งมีสีเข้มอ่อนหนาบางไล่ระดับไม่เป็นสีเดียวและจะต้องผสานไปกับเนื้อพระทำให้เกิดความมีมิติบนเนื้อพระให้เราเห็นครับตามรูพรุนและหลุมยุบตัวหรือรอยกระเทาะต่างๆถ้าผ่านอายุมาไม่นานมากมักจะเห็นแคลไซต์ขึ้นอยู่รอบๆเพราะว่าแคลไซต์หรือว่าคราบปูนจะตามความชื้นที่ระเหยขึ้นมาจากด้านในเนื้อพระออกมาด้านนอกแต่ยิ่งผ่านเวลาไปนานมากๆหลุมเก่าๆเหล่านี้มักจะมีแคลไซต์หรืออาร์โกไนต์ขึ้นคลุมปิดรอยได้ครับถัดมาเราจะมาดูความเหี่ยวกร่อนของเนื้อพระครับเนื้อพระผงเป็นพระเนื้อโซนอ่อนมวลสารส่วนหนึ่งก็เป็นมวลสารที่ย่อยสลายได้ก็จะต้องมีการหดยุบกร่อนแล้วก็ย่อยสลายตัวไปตามธรรมชาติครับเนื้อพระก็จะต้องมีการยุบตัวลงไปเหมือนกันพร้อมกับการงอกคลุมผิวดังนั้นความเหี่ยวกร่อนจึงเป็นสิ่งที่พระเก่าผ่านอายุจะต้องมีไม่เรียบตึงไม่ลื่นมือและตามมุมและขอบขององค์พระก็ไม่ควรจะเรียบตึงควรจะมีความเหี่ยวกร่อนให้เราเห็นหรืออย่างน้อยก็ควรจะเป็นขอบมนๆไม่ควรเป็นสันคมๆอันนี้4 มีนาหมายถึงพระยุคต้นหรือว่ายุคกลางที่ไม่ผ่านความร้อนสูงมานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราสามารถใช้ประเมินช่วงเวลาการผ่านอายุของพระองค์นั้นๆได้ครับวิธีดูพื้นฐานง่ายๆให้พี่ๆเพื่อนๆลองส่องเนื้อพระแนวระนาบหรือว่าเป็นแนวนอนให้ส่องสะท้อนกับแสงเราจะเห็นพื้นผิวของเนื้อพระได้ชัดขึ้นเนื้อพระจะต้องเหี่ยวกร่อนไม่สะท้อนแสงเป็นผิวเรียบแบนเหมือนแผ่นพลาสติกเงาๆนะครับเพราะว่าพระเก่าจะต้องมีแคลไซต์คุมผิวไว้ต้องไม่เรียบแบนไม่ลื่นมือต้องมีความขรุขระสูงต่ำสลับกันไปตลอดแต่ถ้าเจอพระงานดีๆมีฝีมือต้องดูลึกลงไปอีกนะครับถัดมาเราจะมาดูแคลไซต์กันครับแคลไซต์เป็นสิ่งที่เราจะใช้ประเมินอายุของพระเนื้อผงเก่าความหนาและการสะสมตัวของแคลไซต์แสดงถึงระยะเวลาที่องค์พระผ่านอากาศผ่านความร้อนความเย็นและเกิดความชื้นบนองค์พระมานานระดับไหนครับเพื่อให้เราพอที่จะประเมินและเปรียบเทียบอายุพระแต่ละองค์ได้ซึ่งการจะประเมินอายุเราจะต้องดูแคลไซต์ให้ออกก่อนนะครับแคลไซต์คือคราบปูนที่ผุดขึ้นมาบนผิวองค์พระตามความชื้นที่ระเหยขึ้นมาจากด้านในเนื้อพระถ้าเป็นพระใหม่การเริ่มต้นจะเป็นคราบฝ้าแห้งๆคลุมผิวไว้แล้วค่อยๆหนาขึ้นตามลำดับถ้าเป็นจุดที่เนื้อพระกระเทาะหรือเป็นหลุมจะยิ่งเห็นแคลไซต์ชัดและหนากว่าเพราะเป็นจุดที่ความชื้นระเหยได้มากกว่าตามธรรมชาติครับลักษณะจะเหมือนการมีผิวงอกขึ้นมาปิดรอยสมานแผลตัวเองได้เหมือนที่เรียกกันว่าพระสมเด็จมีชีวิตครับสิ่งสำคัญในการดูแคลไซต์คือจะต้องมีสีเข้มอ่อนหนาบางมีความขรุขระเพราะว่าเกิดขึ้นทีละจุดแล้วสะสมรวมตัวกันทั้งเก่าและใหม่อยู่บนเนื้อพระครับรวมถึงในจุดเล็กๆก็ยังจะต้องมีธรรมชาติเล็กๆย่อยๆแบบเดียวกันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆและจะต้องดูนวลตาคล้ายไขเท่านั้นพระยิ่งผ่านอายุมานานเนื้อจะยิ่งแห้งผิวจะยิ่งกร่อนแต่แคลไซต์จะยิ่งหนาทับซ้อนและซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้นนะครับถัดมาเราจะมาดูมวลสารกันนะครับมวลสารที่เราจะเห็นได้ในพระองค์นี้ก็จะมีก้อนผงพุทธคุณสีขาวอมเหลืองมีทั้งสีเข้มสีอ่อนดูนวลๆครับเม็ดแร่สีขาวและสีขาวอมส้มใสๆกระจายอยู่ทั่วองค์พระเศษแล้วก็ผงใบลาน
ก้อนแร่ทึบๆสีแดงอมส้มแร่สีส้มอมแดงมีการกระจายตัวออกรอบๆแล้วก็ก้อนแร่สีดำดูเป็นผิวด้านๆครับมวลสารแทบจะทุกจุดจะต้องมีความเหี่ยวกร่อนโดยเฉพาะมวลสารที่ย่อยสลายเร็วกว่าอย่างเช่นกลุ่มว่านยาดอกไม้มงคลจะต้องเหี่ยวมากๆหรืออาจจะย่อยสลายตัวไปแล้วนะครับทั้งนี้เนื้อพระและมวลสารส่วนมากจะมีแคลไซต์งอกคลุมผิวไว้ดังนั้นสีมีนาเชื่อว่าน่าจะมีมวลสารในพระองค์นี้อีกมากเลยนะครับที่เรามองไม่เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นตามอายุตามธรรมชาติเท่านั้นและการเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นเสมอถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆก็ตามการทำพระปลอมจะต้องมีพระแท้เป็นต้นแบบแต่เท่าที่พบมาคนทำเรียนแบบยังไงก็ยังทำธรรมชาติได้ไม่เหมือนครับสีมีนาถึงบอกเสมอว่าพระสมเด็จเนื้อผงที่เนื้อเรียบๆตึงๆแต่งรูปแต่งสีชี้ตำหนิไปมาตามหน้าพระของตัวเองให้เป็นมาตรฐานไปเรื่อยๆถึงจะตั้งราคาเท่าไหร่เป็น100 ล้านพันล้านก็เท่านั้นครับยังไงก็ไม่ดีการดูพระเก่าเราจะต้องประเมินเนื้อพระและมวลสารรวมถึงประเมินสภาพด้วยครับวัสดุพื้นฐานของเนื้อพระเป็นอะไรและมวลสารมีอะไรบ้างการเก็บรักษาที่ต่างกันสิ่งที่เกิดขึ้นและการเปลี่ยนแปลงตามอายุก็อาจจะต่างกันเราจะไม่ท่องจำหรือใช้วิธีการเทียบรูปนะครับการเทียบพิมพ์กับองค์ดังๆเพื่อเช็คพระอย่าทำนะครับพระแท้กลายเป็นพระเก๊มานักต่อนักแต่เราควรจะต้องเข้าใจหลักการตามธรรมชาติและหลักการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติตามอายุจะต้องมีเหมือนกันครับดูและวิเคราะห์ไปทีละจุดถ้าคนเราเกิดมาแล้วต้องโตต้องแก่พระเครื่องและทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องเหมือนกันครับพี่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปของสีมีนามาเรื่อยๆจะเห็นได้ว่าหลักการดูพระเครื่องเก่าๆก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่ากฎของธรรมชาติทำงานเหมือนเดิมเสมอแต่ก็ต้องดูให้คุ้นตาเพื่อความเข้าใจในวัสดุต่างๆตามอายุหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ถ้าชอบและได้ประโยชน์ช่วยกดไลค์ให้สีมีนาด้วยนะครับใครที่มีข้อสงสัยหรือคำแนะนำทักมาในคอมเมนต์ได้เลยสีมีนาจะรีบมาตอบครับและรบกวนพี่ๆเพื่อนๆช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนหรือกลุ่มคนที่สนใจศึกษาพระเครื่องด้วยความศรัทธาเหมือนพวกเราด้วยครับจะได้ช่วยกันสร้างสังคมพระเครื่องดีๆและยังเป็นธรรมทานในการร่วมกับพระเกจิอาจารย์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบต่อไปขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่ส่งมาให้พระแท้อาจจะไม่ได้หายากเท่าพระแพงแล้วไว้พบกันใหม่สุขกายสุขใจครับ